สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดโซโลนะครับตามคำเรียกร้องของน้องๆเป็นโซโลในยุคแรกๆนะครับคาดหัวด้วยมีผ้าโพกหัวด้วยนะครับอันดับแรกเราวาดหัวเป็นวงกลมนะครับโครงสร้างของกะโหลกเลยง่ายๆเสร็จแล้วก็มันจะเป็นโซโลที่มองจากมุมต่ำนะครับเหมือนมันกลมๆน่าจะเฉียงหน่อยจริงๆมุมนี้ก็ไม่ได้วาดง่ายนะครับวาดยากพอสมควรแต่เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะครับหามานานมากนะครับรูปของโซโลรูปตัวอย่างที่มีผ้าโพกหัวแล้วก็ตาดำๆนะครับรู้สึกชอบโซโลในยุคนี้มากกว่าพอเป็นช่วงหลังๆแล้วมันดูเฉยๆครับไม่ค่อยตื่นเต้นจมูกนะครับแล้วก็ปากก็ยิ้มปากใหญ่ๆหน่อยจมูกอยู่เส้นนี้ก็จะวาดไปแล้วก็ตานะครับตาเป็นตาแบบตาโซโลเป็นตาเหมือนข้าวหลามตัดนะครับเสร็จแล้วก็วาดตรงผ้าที่คาดหัวนะครับก็จะโค้งขึ้นหน่อยแล้วก็จะคาดไปตามมัดไปตามรูปทรงของกะโหลกนี่แหละครับแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบมีรอยผ้ายับมีอะไรบ้างอันนี้ก็มีจอนนะครับจอนผมเขียวๆมันคือมนุษย์หัวเขียวนะครับโซโลแล้วก็ปลายเชือกที่มัดผมนะครับแล้วก็จะเป็นตาดำๆก็จะขีดเอาไว้เลยนะครับตรงนี้เราจะระบายสีดำกันตามด้วยคอลงมานะครับเก็บรายละเอียดฟันก่อนแป๊บนึงคราวนี้ก็คอลงมานะครับแล้วก็วาดส่วนของไหล่คือไหล่ข้างนี้นะครับมันจะอยู่ไกลทำให้เห็นตกลงไปนะครับตามลักษณะของ perspective ซึ่งน้องๆก็อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงเนาะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับอย่าเพิ่งคิดมากแล้วข้างนี้ก็จะเป็นไหล่ที่สูงขึ้นมาแล้วก็แขนข้างนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับแขนเราก็จะวาดเป็นลักษณะหัวไหล่กลมๆก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเติมเป็นแขนออกมาก็จะเป็นแขนเสื้อนะครับวาดแขนเสร็จแล้วค่อยเติมเป็นแขนเสื้อ ก็คราวนี้ก็ใส่ลายเสื้อใส่อะไรไปนะครับคอเสื้อแล้วเนี่ยมีน้องๆหลายคนเลยที่ให้วาดให้ดูจะมีสักคนไหมเนี่ยวาดกลับมาให้ดูคืนเนี่ยว่าเอาไปดูแล้ววาดเป็นเปล่านี่ก็เป็นกระดุมเสื้อนะครับวาดให้ดูแล้ววาดเป็นไหมวาดกลับมาคืนด้วยนะครับโซโลเนี่ยแขนเสื้อแล้วก็เป็นลายเสื้อยับเป็นอะไรไปนะครับกล้ามที่คอคราวนี้มาเก็บรายละเอียดกันนะครับเริ่มจากวาดเส้นขอบนอกนะครับผ้าโพกหัวเนี่ยครับมันจะมีเป็นลักษณะแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับเพราะว่าลักษณะของผ้ามันจะมีการฟูการแข็งตัวของมันอยู่พอสมควรดังนั้นมันจะไม่ไหลไปตามหัวกะโหลกที่เราโพกเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเวลาเรามัดผมมัดผ้าไปมันก็ต้องมีเป็นปมนะครับแล้วก็ตาตรงนี้เราใช้ปากกาเส้นใหญ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรอบตาเราจะใช้เป็นระบายเป็นสีดำหมดนะครับส่วนตรงอื่นๆของหน้าก็เดี๋ยวจะใช้ปากกาเส้นที่เล็กลงนะครับนี่ก็เป็นแขนเนาะแขนเสื้อมีกล้ามเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งก็มีกล้ามใหญ่ๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นตัวนะครับเพราะจริงๆตัวมันใหญ่ออกมาอันนี้เป็นแค่ลายของเสื้อนะครับเดี๋ยวต่อมาจะใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับตัดเส้นที่เป็นรายละเอียดด้านในจอนผมนะครับจมูกแล้วก็ปากแล้วก็ฟันนะครับคราวนี้เรามาระบายในส่วนที่เป็นตรงขอบตาดำๆกันนะครับจริงๆใช้ปากกาอันใหญ่ระบายง่ายกว่านะครับชอบโซโลในเวอร์ชั่นนี้มากกว่านะครับโซโลเวอร์ชั่นใหม่มันดูแบบไร้จินตนาการมากไม่ค่อยชอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับจริงๆแล้วกระโหลกตรงนี้น้อยไปควรจะเยอะกว่านี้นะครับก็เยอะขึ้นมาอีกก็ได้เราก็ทำเป็นผ้าดำๆไปเสร็จแล้วนะครับโซโลในเวอร์ชั่นเก่าๆโบราณนะครับยุคที่วันพีซยังไม่ได้ไม่ใช่วันพีซสิลูฟี่ยังไม่มีพักพวกสักเท่าไหร่ก็มาได้โซโลไปเป็นพวกเป็นคนแรกนะครับวาดเสร็จแล้วนะครับใครที่เรียกร้องให้วาดอย่าลืมนะครับถ่ายรูปกลับมาวาดแล้วก็ถ่ายรูปกลับมาให้ดูด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกันนะครับช่องนี้นะครับหรือกดช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรูปโลโซโซโลถ้าโลโซเป็นพี่เสกนะครับโซโลก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ